สวัสดีค่ะนี่ก็จะเป็นต้นตะบองเพชรนะที่ซื้อมาเลี้ยงไว้หลายปีแล้วค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ตายนะดูสิดินแห้งๆเลี้ยงแบบว่าไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายปล่อยตามมีตามเกิดค่ะปล่อยตามธรรมชาตินี่เป็นดอกไม้ปลอมนะคะเนี่ยตะบองเพชรเพิ่งชอบเลี้ยงเนาะเวลาถ้าต้นไหนตายก็จะไปซื้อมาแทนค่ะคือถ้าเวลาซื้อมาจะเป็นกระถางแบบเนี้ยแต่ว่าเราไปซื้อกระถางนี้มาใส่เพื่อความสวยงามไง กระถางละ6 แฟรงค์นะคะก็เอา6 คูณ 39ก็จะได้ราคาเป็นราคาไทยเพิ่งก็จะซื้อมาเยอะเหมือนกันนะนี่อันนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะแต่ว่าแฟนเพิ่งเป็นคนทำเองเนาะเนี่ยทำเพื่อที่จะเอาแบบว่าต้นตะบองเพชรมาเรียงประดับให้ความสวยงามเนี่ยแหละค่ะนี่ก็จะเรียงเยอะเลยเนาะก็จะซื้อมาหลายต้นมากๆเลยนะนี่ดูสิเขากำลังออกหน่อเนาะ ออกหน่อเยอะอันนี้ก็จะเป็นดอกปลอมๆนะคะประดับเพื่อความสวยงามในห้องน้ำก็จะดูสดชื่นดูแบบว่าร่มรื่นค่ะดูบรรยากาศผ่อนคลายไปอีกแบบหนึ่ง